กวางวันปิยะอวดหุ่นแซบบอกเพื่อนอยากเป็น#เน็ตไอดอลภาคทะเลเป็นอีกหนึ่งสาวครับที่ชื่นชอบการดำน้ำล่าสุดครับนักแสดงสาวอย่างกวางวันปิยะออมสินนพกุลได้ไปดำน้ำที่สิปาดันประเทศมาเลเซียครับโดยเจ้าตัวครับก็เก็บรูปภาพสวยๆมาฝากกันเพียบทั้งภาพใต้ทะเลและภาพวิวบนเกาะแต่ภาพที่เรียกความสนใจครับได้มากที่สุดน่าจะเป็นภาพที่สาวกวางใส่ชุดบิกินี่ตัวจิ๋วครับบราด้านบนเป็นลูกไม้ระบายสีขาวส่วนด้านล่างครับเป็นบิกินี่สีบานเย็นที่โชว์เอวกิวๆพร้อมเขียนแคปชั่นว่า last day in สีปาดัน #10 day challenge โดยเพื่อนสาวรุ่นพี่คนสนิทอย่างดิวอริสลาทองบริสุทธิ์ครับเข้ามาเม้นแซวว่าเบาๆได้ป่ะนักแสดงสาวครับรีบเข้ามาตอบคอมเมนต์ของดิวทันทีว่าอยากเป็น#เน็ตไอดอลภาคทะเลบ้างนอกจากนั้นครับก็ยังมีเพื่อนนักแสดงหลายคนครับเข้ามาแซวในความสวยและหุ่นแซ่บๆของสาวกวางงานนี้ครับทะเลที่ว่าร้อนครับเจอความเผ็ดร้อนของสาวกวางบวกเข้าไปอีกครับที่นั่นคงกลายเป็นทะเลเดือดแน่นอนอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงแซ่บๆนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามซุปเปอร์สตาร์ดาราเพื่อที่คุณนั้นครับจะไม่ได้พลาดการอัปเดตข่าวสารวงการบันเทิงทั้งไทยและเทศครับและที่สำคัญครับอย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เต็มที่เลยนะครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ